จุงกะบัดแมวบอปูนกรุบเนี่ยบัดมันทายเลยเกิดจึงตะบงปูไปยายตากระลอกกระมอมเนี่ยนายตอนนี้ก็นพมาบัดเจดียนายอุซกกราวบุรีรัมบัดไงในกระบาลนึงแมวบอปูนมือบรรยากาศแค่เงียบเฮ้ยมือในขยลดอกแคลรี่เคลย์เห็นเนอะบัดดอกแคลรี่เคลย์เฮ้ยลมหนาวมาแล้วครับแมวบอปูนเงียบเฮ้ยบัดตอนนี้ก็นึกแมวบอปูนมาชมนี่รวงเขียวจะกลายเป็นรวงสีทองในเร็ววันนี้นะครับผมตีรามาติดเปียติดเกคงจะน้องบ้านเคยบาดรวงข้าวสีทองนะครับในนั้นก็นพมาบัดเจดียนายโอนี่ก็นพมือเสานะนี่เดิมเสาบัดนี้ตูดเมนแต่รวงทมแมวบอบโอนเลยเดิมมันก็ปวดที่เดิมนะระแต่เดิมปวดที่แต่เพลเนอร์มือเนี่ยมึงก็เริ่มบัดแมวโอนนะในเสามันดูพาเพลนี่นะก็เดิมไปเทียบเนาะเดิมไปเทียบก็เลยมันดูแล้วก็สวัสดีแมวโปนที่มารอที่บักเนี่ยก็นึกแมวบอลโปนประชุมบรรยากาศท่ามกลางนะบรรยากาศสีคิวบัดแมวบอลโปนเอ้ยมือเนี่ยเดิมเราเราเตะเสมอเนี่ยเลยเราเตะเราเทียบเข่งแต่ก็มันโอ้ยบัดก็แต่เซนี่บ้านก็โอเคให้บัดเซนี่มั่นนะยับนะเพราะว่าชนะนี้ก็รู้สึกจะโอเคบัดรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เซนเฮียมือโตของบ้านเซลบัดแมวโปนเอ้ยบรรยากาศในมือเนี่ยโอ้ขยันหมดให้บัดแมวโปนเอ้ยเราแค่เงี้ยน้องลิงเคลงจีเลยน้องมะพงนากินไอเมียนกูไอยังเอตีมันเมียนกูน้องกี้บัดยับเตออิชากินไอเมียนกูเตอเราแค่เงี้ยโมตบัดแมวโปนนะอันนี้ก็คือเสรบัดโอ้สนามคลั่งมึงเกลือแมวโปนในมือในบรรยากาศสุดยอดนะโอ้ขยันโมตะเกียขยันบ่ลิไงมือบรรยากาศตกกระลาพอแมวบาปูนะเสาคิวนะอันนี้ก็ข้างห้องดินแบบโอ้ห้องมองปีห้องดินข้างนอกเดิมมือมาเลยนี่บอลเตะกระคลางมันเตะเต็มก็เสาบัดมือเนี่ยเด็กกี่วัยนะวัยเรียบอยู่มันนกข้างๆก็ปูเลยมือเนี่ยนี่บัดมือตุเดอร์นาเดทาเสากระเจียบัดมันเจียได้บัดมือเนี่ยมือพลผลิตเนี่ยนี่ดำเสากระมือตุเดอร์มือตุบัดนี่เสากระสบายจีแล้วกับมันเริ่มพวกviệcกระคลังบัดปรับตุกเลยเสากระมันเจียได้บัดต้องห่างๆนี่เฮ้ยเสาห่างนี่มือกอกูเลยนี่เสาห่างมือกอกูบัดประเสริฐเงี้ยบัดนะวิจิตรนี่คืนนี้รู้ว่ามันมีบอลโรซี่บัดไม่เอาผลมาจะสบายเสากระคลังบัดกอกูประเสริฐเงี้ยเลยบาราสบายกระเฮ้ยตัดเตะบัดกระเฮ้ยจะข้างกระคือเสาเมียนนู่ตัวเพลย์กระคลังนู่นเราแบบเรียกกระเกิดบางบอลนะวิมีกระที่เฮ้ยตัดเตะเสากระเฮ้ยนี่ก็กูเส้นเงี้ยคลังนี่เราเลยนี่ตรงนี้จิตเงี้ยคลังแต่วิกับมันจิตจะจิตแกนตุ้ยมุยนะยูมือเสรมานากับแมวบาปูนมีความสุขนะน้องโมจะพิซซ่าเลยโทรศัพท์เบ็ดมัดเลยมันถ่ายจังไอแมวบาปูนคือบรรยากาศรวงข้าวบัดรวงข้าวหรือเสาบัดที่พี่น้องละอเนาะต่อตัวมุตอนนี้เบะก็กูมาให้บัดตอนนี้เสาเบะมาให้บัดรอแค่nuôi chăm keo vì ôi khảo ôi vì tung mặnนะตอนนี้ก็เบิกตึกเบิกโอ้ยมาให้บัตรตอนนี้ก็ได้ชับเบิกตึกใจเพราะว่าเราวิเราตุ้มให้บัตรได้ต้องชับเคลียร์ตึกใจยามมาได้แต่วินอนนี่บัตรเฮ้ยอันนี้ห้องเพื่อมือนี่รูข้าวกี่มือนี่รอร้อยมือนี่ทำตุ้มให้นี่แต่จะมาตึกก็ละมุมนะHamat sebab prokroi kerau matut rupiah tit matut ni ai. Sauก็เลยmacam Sony lahบัดนี่sayaก็กระปุกได้บัดแมวบนมือนี่อันนี้เสรมาเด้อนี่นะจอโมเสรนี่บัดเสรที่2 ปีกรอบนี้น้องดูลได้บัดมือนี่สระดูลแมวปูนได้สระดูลแต่ก็ดูลมันแช่ตึกลาแต่ว่านี่กำลังรีบเบิกตึกเสรนี่ใจบัดตุมาได้ตุจิบหายไปเลยตึกเล่นลอนหมดเราต้องยังตามตึกฉับเบอตึกยังกระชับเงือบนี่บาดเราดูนะเตะบาดเตะกระปัวบาดมันเตะอุดมสมบูรณ์กระปัวคลังโอ้เตะตรูตัวนี้ผ่านตัวสั้นนี่บาดบรรยากาศโซเซเองแบบนี้ก็เจ๊ให้นะก็ตรงนี้เบอตึกเรื่อยๆมือนี่รอบแล้วมือในกอกูรอจะนำนี่ให้บัดแมวปูนนะ
เนื้อไม่ออกปูนมือตึกมือสมัยเชิญนะโอ้ลอมตีนไม่ออกปูนเลยมือจะเตะอย่าเบะกุ้มละมือนี่เบะกุ้มกับกุ้มทุ่มพอไม่ออกปูนในมือนี่สุดยอดครับไม่ออกปูนเธอแสดงครั้งนี้รู้สึกថាภูมิใจเต็มในราคาน้องอย่างนาที่จะมือราคาที่มาเราบัตรไม่ออกปูนเลยนะมือนี่คะแนนดูมาให้บัตรนี่ล้มหมดแล้วทางนี้นะเรายังเหลือตรงกลางนิดหน่อยนะเวลาจะล้มไปเรื่อยๆแหละดูไปแล้วล้มยังไงก็แล้วแต่ขออย่าให้รวงข้าวไปจมดินจมน้ำก็พอนะครับแต่ดูลักษณะที่เดินดูนี่คือน่าจะไม่มีอันจมน้ำนะครับยังไม่มีอันที่จมน้ำนะครับอันนี้ก็ตรูเหมือนกันโอเคบัตรแมวโปนอย่างนี้ก็จบคลิปนะครับกับบรรยากาศยามเช้าไว้แต่เพียงเท่านี้บัตรนายองค์กรสมจบคลิปแต่เพียงไปได้บัตรซึมเคยยังไงกรอยติดนะไว้เจอกันในวันต่อไปครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย